สวัสดีครับกลับมาพบกับผมกับช่อง Mac and the Gang อีกแล้วนะครับตอนนี้คืออากาศร้อนมากหน้าหนาวนี่คือหมดไปแล้วนะทุกคนมันหนาวไม่กี่วันเองแล้วก็ตอนนี้ผมนัดเพื่อนไว้คนหนึ่งเพื่อนคนนี้ก็คือไม่ได้เจอกันนานมากแล้วเราเรียนมหาลัยเดียวกันนะม.กรุงเทพก็เลยจะพามาเพราะว่าเขาอยากจะพามากินอาหารมังสวิรัติเพราะเขากินมังสวิรัติแล้วก็ตรงเนี้ยเราอยู่กันที่ Golden Place พระราม 9นะทุกคนตรงเนี้ยจะเป็นดงอาหารมังสวิรัติเลยเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าอาหารมังสวิรัติที่เราจะกินเป็นยังไงนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้อยากจะให้ดูก็เจอเพื่อนเราแล้วนะทุกคนทักทายกล้องหน่อยทักทายกล้องหน่อยสวัสดีครับวันนี้จะพามากินอะไรจะกินอาหารเจครับร้านมังสวิรัติครับมาดูได้ครับตรงนี้คือดงอาหารเจเลยใช่ไหมใช่ครับที่ Golden Place พระราม 9เนี่ยใช่ครับตอนแรกคือไม่เคยรู้เลยนะทุกคนว่ามีอาหารมังสวิรัติอยู่ตรงเนี้ยจนกระทั่งเพื่อนคนนี้พามากินแล้วเราก็ถึงได้รู้ว่าหลัง Golden Place เนี่ยเป็นร้านอาหารมังสวิรัติเยอะมากเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะทุกคนใช่ครับเชิญด้านหลังที่เห็นเนี่ยจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต Golden Place นะทุกคนก็คือมันก็จะขายของเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแล้วก็สามารถที่จะไปซื้อของด้านในนี้ได้ส่วนร้านมังสวิรัติที่เพื่อนผมจะชวนไปกินที่ตะเกียบพูดถึงเนี่ยก็คือเราจะเดินเข้าไปทางด้านในนี้เราก็จะมีร้านมังสวิรัติเป็นดงเลยเขาเรียกว่าเป็นดงเลยคือทุกร้านเนี่ยจะเป็นมังสวิรัติหมดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูว่าเราจะกินร้านไหนแล้วก็จะมีอะไรบ้างนะทุกคนเชื่อไหมว่าตอนแรกที่ไปกินมังสวิรัติมีความคิดว่ามังสวิรัติคือการกินแค่อาหารแบบพวกผักหรือใบไม้หรืออะไรพวกนั้นคือไม่ได้รู้เลยนะว่าหมูไก่อะไรเขาก็สามารถแปลงให้มาเป็นมังสวิรัติได้จริงๆแล้วคนแรกที่ทำให้เข้าใจความคิดนี้ใหม่คือเพื่อนคนนี้เลยนะทุกคนเพราะว่าเขาพามากินครั้งแรกแล้วเปิดโลกมากแบบเมนูมังสวิรัติทั้งร้านเลยจริงๆใช่ไหมใช่ครับมีทุกอย่างแล้วเขาเอาวิธีการอะไรมาทำถึงได้ทำให้เป็นหมูเป็นไก่ได้เขาเอาอะไรเขาเอาพวกเต้าหู้อะไรมาผสมครับแล้วอร่อยด้วยนะทุกคนจริงๆเนี่ยก็เลยต้องถามเขาก่อนว่ามันทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกินกันข้างในได้ครับเชิญเลยครับอันนี้ก็คือทางเดินนะทุกคนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในครับก็ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะทุกคนชื่อร้านว่าร้านลาลักนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกินว่าอาหารเจที่นี่จะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวนี่เดี๋ยวให้ดูนะทุกคนเป็นเมนูมังสวิรัติทั้งร้านเลยนะอย่างที่บอกจริงๆเนี่ยต่อให้เห็นเป็นเมนูแบบพวกต้มยำหรืออะไรก็เป็นมังสวิรัตินะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะทุกคนนี่คือเมนูที่เราสั่งนะอันนี้คือต้มยำและอันนี้คือลาบแล้วก็นี้คือหมูสเต็กแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าความที่เขานี่เหมือนกุ้งไหมทุกคนเหมือนมากแต่ว่าเป็นแป้งใช่ป่ะเป็นเจคืออยากจะแนะนำให้มากินจริงๆนะเพราะว่ามันก็อย่าคิดว่าเจคือมีแต่ผักใช่ไหมอร่อยมากครับนี่เพื่อนผมการันตีนะอร่อยมากอร่อยมากครับไม่ผิดหวังมาเดี๋ยวเราลุยกันดีกว่าทุกคนนี่เข้ากล้องเลยทุกคนเข้ากล้องอยากให้ดูนะทุกคนเต้าหู้เนี่ยอร่อยมากใครมาเนี่ยอย่าพลาดสั่งเลยนะจริง
นี่เดี๋ยวจะให้ดูเบื้องหลังนะทุกคน หมด ต้มยำก็หมด ลาบก็หมดอันนี้ก็หมด เต้าหู้หมดทุกอย่างจริงๆ อร่อยเหลือเกิน ไม่เหลือคราบ แล้วไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเลี้ยงมื้อนี้เดี๋ยวเลี้ยง จริงๆ จริงๆ เจอกันทั้งทีเดี๋ยวเลี้ยง เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตะกี้นี้ที่ให้ดูก็กินเกลี้ยงเลย ร้านนี้ถือว่าอร่อยจริงๆนะอย่างที่บอกไป ถ้าใครที่ชอบกินมังสวิรัติก็หรือใครที่กินอยู่แล้วหรือเป็นคอมังสวิรัติก็อย่าลืมมาแวะเวียนมากินกันได้ที่ Golden Place พระราม 9นะทุกคนกับร้านที่ชื่อว่าตาลาลักนะทุกคนก็ราคาก็อาจจะไม่ได้ถูกสักทีเดียวแต่ว่ารสชาติการันตีหรือว่าอร่อยแน่นอนแล้วร้านสะอาดแล้วก็เมนูนี้ก็คือแบบมีครบพร้อมสำหรับคนกินมังสวิรัติเลยนะแล้วในคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันอีกจะมีเพื่อนคนไหนหรือจะมีใครที่จะมากับเราไหมเดี๋ยวติดตามได้ที่ช่อง Mac The Gang นะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ของ Mac The Gang นะครับขอบคุณมากครับ